สวัสดีค่ะตายแล้วไปไหนใน EP 6นะคะหลวงพ่อพระชมยานนะคะได้เล่าเรื่องพระศรีเมตไตรค่ะและพระเยซูนะคะที่อยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตรวมถึงเรื่องว่าการเป็นพระโสดาบันค่ะจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรถึงไปอยู่ชั้นดุสิตชั้นนี้ได้นะคะติดตามฟังกันได้เลยค่ะ พระศรีอริยเมตไตรท่านปรารถนาพระโพธิญาณจึงไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดุสิตพระศรีอริยเมตไตรในสมัยพระพุทธเจ้าท่านบวชมีพระนามว่าพระอชิตะภิกขุเดิมทีท่านเป็นลูกศิษย์ของพราหมณ์ภาวรีท่านไปบวชเพื่อเสริมสร้างบารมีต่อมาเมื่อพระนางสีกาโคตมีได้ทอจีวรด้วยมือของตนเองปรารถนาจะถวายพระพุทธเจ้าเมื่อเวลาที่พระนางไปถวายพระพุทธเจ้าก็จะเรียกพระมาทั้งหมดนั่งเรียงแถวกันตามลำดับตามอาวุโสและคุณสมบัติเมื่อพระนางกีสาโคตมีถวายผ้าแก่พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ส่งให้พระสารีบุตรท่านพระสารีบุตรก็ส่งต่อให้พระโมคคัลลาพระโมคคัลลาก็ส่งต่อไปจนถึงองค์สุดท้ายคือท่านอชิตะภิกขุท่านไม่รู้จะส่งไปให้ใครเพราะท่านนั่งอยู่สุดท้ายก็เป็นอันว่าท่านรับไว้พระนางกีสาโคตมีก็เสียใจอยู่ว่าอุตส่าห์ทำเองด้วยได้ดีมาทอกับมือเพื่อถวายพระพุทธเจ้าแต่พระองค์ก็ไม่รับกลับไปให้พระที่ไม่ได้แม้แต่ญาณสมาบัติมากมายอะไรนักถือว่ายังเป็นพระปุถุชนธรรมดาองค์สมเด็จพระบรมศาสดาก็ทรงทราบถึงอัธยาศัยจึงเทศนาโปรดว่าพระองค์สุดท้ายไม่ใช่พระธรรมดาท่านอชิตภิกขุผู้นี้ต่อไปข้างหน้าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งมีพระนามว่าสมเด็จพระศรีอริยเมตไตร ปัจจุบันท่านได้มาจุติเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดุสิตวิมานของท่านสวยสดงดงามมากท่านมีรัศมีกายสว่างมากหน้าตาผ่องใสยิ้มระรื่นน่าชื่นใจท่านได้บอกกับหลวงพ่อในพ.ศ. 2529ว่านับแต่นี้เป็นต้นไปอีก1 ล้านกับ2 ปีท่านจะลงมาเกิดในเมืองมนุษย์แล้วเป็นปุโรหิตหลังจากนั้นเกิดความเบื่อหน่ายก็ออกแสวงหาพระโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าถ้าจะเทียบพื้นที่ในสมัยนี้พระองค์ตรัสว่าจะมาอยู่ทางทิศเหนือของประเทศพม่าแต่ตามตำราเขาก็ไม่ได้เขียนบอกไว้ค่ะค่ะในเรื่องพระเยซูตายแล้วไปไหนหลวงพ่อท่านบอกว่าไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดุสิตมีเรื่องราวดังนี้ค่ะในสมัยที่หลวงพ่อไปวัดคริสต์ที่บางนกแควมีบาทหลวงบางคนที่เข้าไปกรุงเทพก็มีความสนิทกันเพื่อพูดคุยกันในสมัยนั้นหลวงพ่อท่านเรียนรู้ทั้งพุทธทั้งคริสต์ที่เรียนคริสต์ไม่ใช่ไปโรงเรียนแต่ที่โรงเรียนเขามีการคุยกันค่ะนอกจากนี้พวกกุดีจีนก็มาคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันความจริงนักศาสนาเขาจะไม่ทะเลาะกันเวลาไปเยี่ยมก็ถามหาพูดคุยกันหลวงพ่อท่านเคยถูกถามว่าท่านทราบไหมพระพุทธเจ้าท่านอยู่ที่ไหนหลวงพ่อก็ตอบว่ารู้เขาก็ถามว่าเคยคุยกันไหมหลวงพ่อก็บอกว่าฉันไปหาท่านทุกวันท่านอยู่ที่พระนิพพานหลวงพ่อจึงถามเขาว่าแล้วพระเจ้าของท่านอยู่ที่ไหนเขาตอบว่าไม่รู้หลวงพ่อถามต่อว่าแล้วเคยเห็นไหมเขาก็ตอบว่าไม่เคยเห็นเขาเลยถามหลวงพ่อว่าท่านเคยเห็นพระเยซูของผมไหมครับหลวงพ่อก็ไม่ได้ตอบเพราะบอกว่าไม่เคยสนใจต่อมากลับมาที่พักธรรมดาของพระก่อนจะนอนก็ต้องทำจิตให้สะอาดสบายๆไม่อย่างนั้นทั้งนอนไม่สบายพอเริ่มเข้าสมาธิจับอารมณ์จิตมันก็หลุดโผล่ไปถึงดาวดึงส์ตอนไปโผล่ช่วงแรกพระจุฬามณีกับพันธุกัมพลศิลาอาสน์ท่านก็ไปเดินสบายๆพอเดินไปก็มีบาทหลวงคนหนึ่งเดินสวนทางเดินตรงมาข้างหน้าก็เลยถามว่าพระเยซูใช่ไหมตามธรรมดาอารมณ์เป็นทิพย์ของท่านจะบอกเลยว่าท่านเจอใครและสงสัยว่าคงยังใช้การไม่ได้ดีความเป็นทิพย์จึงยังบอกชัดเจนไปไม่ได้ทำให้ท่านสงสัยในณเวลานั้นจึงได้ถามออกไปและท่านผู้นั้นก็ตอบว่าใช่ครับหลวงพ่อถึงบอกว่าทำไมแต่งตัวรุ่มร่ามอย่างนี้บนสวรรค์เขาแต่งตัวอย่างนี้เหรอพระเยซูก็ตอบท่านว่าถ้าผมไม่แต่งตัวแบบนี้เกรงว่าท่านจะจำไม่ได้และจะสงสัย
หลวงพ่อเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นสภาพความเป็นจริงของท่านเป็นอย่างไรท่านทำให้ดูหน่อยภาพนั้นก็หายไปกลายเป็นภาพเทวดาที่สวยงามมากมีเครื่องประดับขาวเป็นประกายแวววับชฎาก็แหลมเรียกว่างามจับตาจับใจเลยก็ว่าได้หลวงพ่อถามว่าท่านอยู่ที่ไหนพระเยซูตอบว่าอยู่ชั้นดุสิตพอบอกอยู่ชั้นดุสิตหลวงพ่อก็แปลกใจเพราะว่าจะต้องเป็นพระโพธิสัตว์แน่ๆคุยไปคุยมาหลวงพ่อท่านก็บอกว่าคำสอนของท่านมันผิดอยู่ข้อนึงนะพระเยซูถามว่าผิดอย่างไรหลวงพ่อบอกว่าก็ล้างบาปนั่นแหละคนที่ทำความชั่วแล้วมันจะทำลายได้เหรออย่างนี้เนื้อของเราถูกตัดไปเฉือนไปเป็นแผลเราเอาเงินไปแลกซื้อเนื้อใครเอามาใช้ได้ที่ไหนจ่ายเงินให้เขาแล้วแผลมันหายหรือพระเยซูก็ตอบว่าความจริงผมไม่ได้สอนอย่างนั้นนะครับที่ผมสอนอย่างนั้นผมสอนให้สารภาพบาปแบบแสดงอาบัติของพระอาการสารภาพบาปคือไปทำความชั่วมาจากไหนเราจะได้ไม่ทำต่อไปอีกคำสอนของท่านเป็นแบบนี้มาตอนหลังก็มีการดัดแปลงพอล้างบาปสารภาพบาปแล้วบาปหายก็เลยบาปกันไปทั้งสองคนพอหลวงพ่อกลับลงมาก็มานั่งคิดว่าพระเยซูเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ชั้นดุสิตต้องมีบารมีเข้มแข็งมากถ้าไม่เข้มแข็งจะเข้าชั้นนี้ไม่ได้เพราะชั้นดุสิตนี้เข้าได้อยู่3พวกคือ 1. พุทธบิดาพุทธมารดาของพระพุทธเจ้า 2. พระโพธิสัตว์ที่บารมีเต็มเข้มแข็งแล้ว 3. ภริยาเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปจึงจะอยู่ชั้นนี้ได้สวรรค์ทุกชั้นไม่ใช่ใครจะอยู่ได้ทุกชั้นนะต้องเป็นไปตามขั้นก็เลยมานั่งนึกว่าทำไมพระเยซูมาอยู่ชั้นดุสิตได้มาดูอารมณ์ตอนหนึ่งของท่านก็คือว่าตอนที่พระเยซูท่านถูกตอกตะปูกับไม้กางเขนถ้าจิตไม่ดีพอท่านจะเป็นเทวดาไม่ได้ตามพระบาลีบอกว่าถ้าจิตเศร้าหมองก่อนตายไปจะลงอบายภูมินั่นเขาเจ็บปวดและเขายังไม่โกรธลองดูสิถ้าไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะมันเป็นเรื่องใหญ่มากการทำความดีไว้มากตลอดชีวิตเวลาตายจิตเศร้าหมองหน่อยเดียวก็ต้องลงนรกอย่างเดียวอย่างพระนางมาริกาเทวีเป็นคนดีตลอดชาติเวลาตายจิตก็คิดถึงที่เคยไปสะดุดเท้าของสามีนิดเดียวความจริงโทษท่านไม่มีถ้าจิตท่านไม่เศร้าหมองก็ไม่ลงนรกท่านยังแต่งตัวสวยเป็นนางฟ้าแต่ก็มีเท้าแหย่ไปในนรกแค่7 วันเท่านั้นเพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์ท่านเป็นพระที่เป็นพระอริยะขั้นโสดาบันที่มีจิตใจสะอาดผ่องใสถึงได้ขึ้นไปอยู่ชั้นดุสิตนั้นได้หลวงพ่อฤาษีท่านพยายามหาวิธีสอนวิชามโนวิธิที่ง่ายที่สุดและมีผลสม่ำเสมอกันเพื่อให้บรรดาศิษยานุศิษย์ได้สามารถเห็นสวรรค์เห็นพรหมโลกเห็นพระนิพพานเห็นนรกเปรตอสุรกายได้รู้อดีตรู้อนาคตได้และเป็นการพิสูจน์ว่าตายแล้วไม่สูญถ้ายังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดก็ยังต้องเกิดกันอีกหลวงพ่อท่านพยายามหาวิธีนี้นานถึง23 ปีเพราะถ้านำวิธีที่เคยปฏิบัติสมัยบวชอยู่กับหลวงพ่อปานมาสอนก็จะฝึกกันได้ยากมากเพราะต้องมีกำลังใจเข้มแข็งและใช้เวลานานเป็นการฝึกเอากายเนื้อขึ้นไปข้างบนไม่ใช่เอาจิตคือที่สมณกายขึ้นไปอย่างการฝึกมโนวิธีในปัจจุบันแค่การฝึกแบบเต็มกำลังก็ยังทำได้ยากสำหรับบางท่านความรู้การฝึกมโนวิธีนี้หลวงพ่อได้มาจากอาจารย์สุขซึ่งเป็นฆราวาสซึ่งเวลานั้นอาจารย์สุขท่านยังดื่มเหล้าอยู่ต่อมาวันหนึ่งหลวงพ่อได้เห็นคนที่ดื่มเหล้าในวงเดียวกันเกิดท้าทายอาจารย์สุขขึ้นมาคนในวงเล่าท้าทายว่าไอ้สุขเขาว่ามึงสอนคนไปสวรรค์ไปนรกได้ไหมอาจารย์สุขตอบว่าใช่คนในวงเล่าก็บอกว่ากูไม่เชื่อว่านรกสวรรค์มีกูไม่เชื่อความสามารถในคำเขาที่มึงสอนได้อาจารย์สุขก็เลยท้าทายว่าถ้ากูสอนให้มึงเห็นนรกได้หรือสวรรค์ได้มึงจะยอมเสียเหล้าให้กู1 ขวดไหมล่ะคนในวงเล่านั้นตอบว่าถ้ามึงทำให้กูไปไม่ได้มึงก็ต้องเสียเหล้าให้กู1 ขวดได้นะเป็นอันว่าอาจารย์สุขก็สั่งให้หาดอกไม้มา3 ดอกดอกละสีธูป3 ดอกเทียนหนัก1 บาทเงิน1 สลึงเป็นค่ายกครูหลังจากนั้นอาจารย์สุขก็ไปกลิ้งครกตำข้าวมาแล้วให้คนนั้นนั่งบนครกตำข้าวและให้ภาวนาว่านะมะพัทธะหลังจากนั้น
ท่านก็พรมน้ำมนต์เมื่อพรมเสร็จท่านก็ยืนอยู่ใกล้ๆแล้วท่านก็ภาวนาว่านะโมพุทธายะเป็นการควบคุมสักครู่ท่านก็เอาธูปมาจุดให้ควันธูปโรยๆใกล้จมูกคนนั้นให้ได้กลิ่นหอมแล้วเอากระดาษจุดไฟช่วยแสงสว่างส่องที่หน้าแล้วท่านถามว่าสว่างหรือยังคนฝึกบอกว่าสว่างแล้วอาจารย์สุขบอกว่าเห็นแสงขาวๆพุ่งมามีไหมหรือแสงสว่างพุ่งออกไปมีไหมคนที่มาฝึกบอกว่าเห็นแสงสว่างพุ่งมาจากข้างบนฟ้าอาจารย์สุขบอกว่าถ้าอย่างนั้นตัดใจพุ่งกายไปตามแสงสว่างทันทีคนฝึกเวลานี้บอกว่าออกจากร่างกายแล้วอาจารย์สุขถามว่าถ้าอย่างนั้นตั้งใจไปนรกคนฝึกบอกว่าเวลานี้ถึงนรกแล้วเขาก็อธิบายความที่เป็นนรกได้อย่างถูกต้องตามไตรภูมิแล้วก็ร้องว่าอยากจะพบกับคุณปู่ที่ตายไปแล้วอาจารย์สุขท่านก็นึกถึงท่านพระยายมราชเชิญท่านมาสงเคราะห์ซึ่งคนฝึกก็บอกว่าเวลานี้ท่านพระยายมราชมายืนข้างๆแล้วอาจารย์สุขบอกให้ถามท่านคุณปู่ชื่อนี้ตายไปเมื่อใดเวลานี้อยู่นรกไหมคนฝึกก็บอกว่าท่านพญายมราชบอกว่าในนรกไม่มีคนชื่อนี้คนนี้เมื่อมีชีวิตอยู่มีความดีมากคือ 1. คนนี้มีศีล5ครบถ้วนมาเป็นเวลานานถึง30ปี 2. มีความครบในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างจริงใจ 3. คนนี้มีจิตอยากจะไปพระนิพพานอาจารย์สุขให้ถามท่านยมราชว่าท่านไปพระนิพพานหรือยังคนฝึกบอกว่าท่านพญายมราชบอกว่ายังคนนี้จะไปอยู่สวรรค์ชั้นดุสิตเพราะก่อนตายจะเป็นพระโสดาบันและได้ถามว่าพระโสดาบันมีความประพฤติอย่างไรอารมณ์ของพระโสดาบันนั้นพระยายมราชท่านได้บอกว่า 1. มีความรู้สึกว่าชาตินี้มันจะต้องตายคือไม่ประมาทในความตาย 2. เคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์อย่างจริงใจ 3. มีศีล5บริสุทธิ์ 4. คิดต้องการจุดเดียวคือนิพพานท่านพญายมราชบอกว่าถ้ามีความประพฤติอย่างนี้เมื่อเป็นพระโสดาบันแล้วบาปกรรมทั้งหมดจะไม่สามารถลงโทษได้อีกต่อไปถ้าไปถึงพระนิพพานไม่ได้อย่างชั้นดุสิตต่อไปก็สามารถฟังเทศจากพระศรีอเมตไตรจบเดียวเป็นพระอรหันต์ไปพระนิพพานเลยคนที่ฝึกบอกว่าอย่างนี้คนอย่างผมจะเป็นพระโสดาบันได้ไหมท่านพญายมราชบอกว่าอย่างนี้เป็นไปไม่ได้ต้องไปเป็นสัตว์นรกเพราะการจะมาที่นี่กินเหล้ามากินเหล้าเฉยๆนี่ไม่มีโทษอย่างอื่นเลยนะก็ต้องตกยมโรคโลกีนรกแล้วพร้อมทั้งชี้ให้ดูนรกคนฝึกก็ร้องจากตายแล้วท่านพญายมราชบอกว่าถ้ากินเหล้าแล้วโกหกมดเท็จด้วยยังมีอีกขุมหนึ่งถ้ากินเหล้าแล้วทำร้ายคนอื่นด้วยก็มีอีกขุมหนึ่งถ้าบาปหนักกว่านี้ต้องลงนรกขุมใหญ่อันนี้เป็นว่านรกเศษนรกน้อยๆเขายังเรียกว่ายมโรคโลกีนรกคนฝึกก้มลงกราบท่านพญายมราชแล้วบอกว่าถ้าผมจะเป็นคนที่มีศีลบริสุทธิ์และปฏิบัติตามอย่างปู่จะไปเหมือนปู่ได้ไหมครับท่านพญายมราชบอกว่าได้ทำไมจะไม่ได้ให้ทำอย่างนี้ 1. ให้ลืมความชั่วทั้งหมดการปาณาติบาตอทินนาทานกาเมสุมิจฉาจารมุสาวาทสุราเมรัยที่ผ่านมาทั้งหมดคือเลิกกันไม่คิดถึงมันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปให้รักษาศีล5ให้บริสุทธิ์ 2. ไม่ลืมคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราจะต้องตาย 3. ถ้าเราตายแล้วเราจะไม่ยอมไปนรกอย่างที่ยืนอยู่ที่นี่เพราะมันทุกข์เราไม่ต้องการถ้าไปสวรรค์หรือพรหมโลกหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องพุ่งเหลาลงนรกทันทีเพราะบาปกรรมเก่ายังมีอยู่ฉะนั้นเราต้องการมุ่งไปจุดเดียวคือพระนิพพานอารมณ์อย่างนี้ถ้าทรงตัวดีเรียกว่าพระโสดาบันท่านคุยกันอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงเศษคนฝึกนั้นก็ถอนตัวกลับแล้วลุกขึ้นกราบอาจารย์สุขแล้วมอบเงินค่าเหล้าให้แล้วหันมาบอกหลวงพ่อว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขึ้นชื่อว่าศีล5ผมจะมีครบถ้วนครับผมจะไม่ลืมความตายผมเห็นนรกแล้วไม่ไหวจริงๆผมกินเหล้านิดหน่อยคนในนรกก็เบรกกันครึบครับปรากฏว่านับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาอาจารย์สุขก็เลิกกินเหล้าเหมือนกันและไม่ละเมิดศีล5อาศัยคนฝึกคนนั้นเป็นเหตุค
ความจริงอาจารย์สุขท่านน่าจะเลิกดื่มเหล้าได้แล้วแต่บางครั้งการทำความดีก็ขึ้นอยู่กับการเวลาว่าแต่ละคนกุศลกรรมจะมาถึงเมื่อใดเมื่อหลวงพ่อเรียนจากอาจารย์สุขในปี 2508 แล้วก็นำมาสอนมโนมยิทธิแบบนี้ให้กับลูกศิษย์ลูกหาเป็นจำนวนมากและได้ผลดีมากและนี่ก็เป็นเรื่องเล่านะคะที่หลวงพ่อท่านเล่าไว้ว่าเคยเจอพระศรีเมตไตรและพระเยซูคริสต์บนสวรรค์ชั้นดุสิตและเรื่องที่การปฏิบัติการเป็นโสดาบันเพื่อการที่จะไปจุติในสวรรค์ชั้นดุสิตได้เช่นกันก็ขอให้ท่านผู้ฟังนะคะได้นำคำที่หลวงพ่อท่านบอกเล่านี้รักษาเป็นอารมณ์ค่ะเพื่อจะได้มีความเป็นพระโสดาบันไปจุติบนสวรรค์ชั้นดุสิตได้เช่นกันนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังขอบคุณที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อไปจากตายแล้วไปไหนเรื่องเล่าของหลวงพ่อพระราชวิญญาณหลวงพ่อฤาษีของเราในคลิปถัดไปบุญรักษาทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ